ขอละมาทโรงแรมสวยมากแต่ดูหน้าดิฉันไปก่อนเพราะดิฉันก็สวยเหมือนกันสวยมากcontando uma história que a chuva levou todo equipamento, só deixou as roupas do varal, os limão do quintal. นินมาถึงตั้งแต่เที่ยงนะคะแล้วก็ได้ห้องตอนบ่าย3เพราะฉะนั้นเวลาใครที่จะมาเช็คอินโรงแรมเช็คดีๆก่อนนะคะกฎของโรงแรมต่างๆมันไม่ได้เช็คอินบ่าย2เหมือนเดิมแล้วมันกลายเป็นบ่าย3ซึ่งมันก็ค่อนข้างช้ามากๆอย่างวันนี้นินก็มารอนานเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ถึงจะรอนานแต่ว่าแฮปปี้กับห้องมากๆห้องสวยมาก Fica calma, não tem pressa, tudo vai se resolver. No seu rosto o desgosto será que é pra mim ห้องที่เราอยู่คือรูมไทยมินิสูทบีชฟรอนต์เราได้ทั้งวิวทะเลได้บัตรขับได้สวนได้เดย์เบดที่เป็นส่วนตัวของตัวเองชอบมากคือเหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆตัวมินิบาร์คือดื่มได้ทั้งหมดเลยหัวหินวันแรกไม่ได้ทำอะไรมากนะคะนอกจากแบบรอเช็คอินแล้วก็ไปว่ายน้ำเล่นตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินร้านครัวห้วยทรายเป็นฟีลแบบซีฟู้ดซึ่งพี่ๆพนักงานที่โรงแรมแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อยเหาะอร่อยเด็ดเดี๋ยวเราไปดูกันคุณจะกินอะไรคะราดน้ำมะนาวเมนู Are you gonna order this? No. น้ำพริกไข่ปูอาหารได้ไวมากกินอะไรดูสิRise and shine Good morning ค่ะวันที่2ไม่มีอะไรบอกแล้วกินนอนกินแต่งตัวกำลังจะไปกิน breakfast แล้วก็ด้านในใส่บิกินี่น่ารักมากของ Gigi Beach Bay นินจะหยิบเอา body oil ไปด้วยเผื่อกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปนอนอาบแดดตีพุงตัวนี้ก็คือเป็นฟีลแบบเหมาะกับคนที่ทำผิวแทนนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ SPF มาเยอะเมื่อเช้านี้นินทาตัวนี้ไปชอบมากเลยเป็นบอดี้ออยล์ที่มีกันแดดแล้วก็มีความชิมเมอร์มาเริงมาลังแบบนี้ด้วยนะคะกันแดดได้ด้วยผิวสวยด้วยอันนี้กันได้50 SPF 50เลยแล้วอันนี้รู้สึกว่าจะกันน้ำด้วยใช่อันนี้กันน้ำด้วยนะคะเอาตัวนี้ไปดีกว่าเพราะว่านินอยากให้ผิวมันแทนๆหน่อยนะคะเราก็จะเอาสเปรย์ที่สำหรับฉีดพ่นระหว่างวันบนผิวหน้าใส่ลงไปด้วยนี้ของ Ultra Violet นะคะเป็นอันเล็กๆพกพาง่ายแล้วนินจะบอกว่านินชอบกระเป๋าใบนี้มากของมาเคนคือเห็นเหมือนแบบเล็กๆนะแต่จริงๆใส่ของได้เยอะมากคือเขาสามารถใส่ของได้ตรงช่องตรงกลางเนี่ยได้เต็มเลยเยอะมากฐานใหญ่มากนะคะแล้วก็ด้านข้างเขาก็จะมีช่องเป็นช่องเล็กๆสำหรับใส่ของแยกแต่ละชิ้นชอบมากใบนี้ไปค่ะเราไปกินเบรคฟาสต์กัน
White Forest ด้วยนะ เปิดยัง This vlog is nothing just hotel and eat and hotel and eat That's like oil. Say my name, you acting kinda shady, ain't calling me baby. Say my name. เวลามาทะเลสิวขึ้นทุกทีใครที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองสิวชอบขึ้นระหว่างไปทริปแบบนี้เนี่ยลองใช้มาร์กู้สิวตัวนี้ดูค่ะเป็นมาร์คโคลนเย็นที่ช่วยปลอบประโลมผิวแบบด่วนๆลดอาการอักเสบช่วยให้สิวยุบไวจะแต้มหัวสิวข้ามคืนก็ได้นะคะตื่นมาคือสิวยุบเลยไม่มีสิวก็ใช้ได้ค่ะช่วยลดรูขุมขนผิวหน้าเนียนนุ่มกู้ผิวโทรมให้กลับมาไบรท์ขึ้นเป็นมาร์คที่นินต้องพกไปทุกทริปเลย Black Project 002 Acne Rescue Mask ราคา790 บาทกดซื้อได้ที่ Shopee Lazada และ TikTok ค่ะ ผัดกะเพราน่ากินมาก I ain't duck smoke since MK2. I'm in the crib rolling big bamboo. Deep in thought, rubbing my Fu Manchu. Blue faces like a blue man's group. I reinvest and watch them reproduce. We gaining interest, then we might be Jews. Seldom seen, you know my tight recluse. This working like put on your big boy boots and walk a mile in these big boy shoes. Get what you give, that's big boy rules. They sleeping on me, I'm a bit confused. I got the talent and I paid my dues. I got the cheat code, no way I lose. We doing numbers like the lockers in school. Stay in pocket, smoke an eighth by the pool. Be cool, if you trip, you a fool. My pimp hand leave a hell of a bruise. This semi-auto got a kick like a mule. An exorcism.